ตอนนี้อยู่ที่แฟรี่สตรีทตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านชาวประมงจริงๆคือเห็นกับตาสวยกว่าเห็นในรูปมากเป็นทะเลสุดลูกหูลูกตาแล้วก็มีเรือลำเล็กลำน้อยเรือลำใหญ่เป็นยังไงบ้างอร่อยไหมอร่อยไส้ข้างในก็จะมีไข่มีซอสพริกหมูหยองแล้วก็เป็นหมูผัดคล้ายๆไส้โตเกียวน้ำตาลบอกว่าเขาอีกหนึ่งแสดงว่าอร่อยจริงถ้าน้ำตาลบอกอร่อยคืออร่อยจริง ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
Lucky Day นะคะ ร้านที่เราเลือกเข้ามาเนี่ยก็คือถ้าเทียบกับร้านอื่นแล้วเนี่ยราคาถูกกว่า แล้วก็ถูกกว่าร้านสตรีทฟู้ดที่ฟาร์มงูเหลามากๆแบบครึ่งต่อครึ่งนะคะมาแล้วค่ะกับข้าวของเราเพิ่งมาแค่2อย่างนะคะ ก็จะมีคะน้าน้ำมันหอยแล้วก็ข้าวผัดไข่มีแค่ข้าวไข่แล้วก็กระเทียมนะคะ คือมื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ต้องคิดนิดนึงก่อนสั่งกลัวเงินไม่พอใช้เพราะว่าเราต้องอยู่อีก3 วันนะคะอร่อยไหมอร่อยหรือหิวก็ไม่รู้คือรสชาติอ่ะมันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยเป็นรสชาติที่ถูกปากเหมือนอาหารไทยข้าวก็เป็นแบบข้าวผัดแต่ว่าค่อนข้างมันนิดนึงใส่กระเทียมใส่ไข่อร่อยคือข้าวเวียดนามอ่ะคล้ายๆข้าวไทยแต่รู้สึกว่าเหนียวกว่าแต่ว่านุ่มเหมือนกันส่วนคะน้าน้ำมันหอยก็ผัดกรอบๆเหมือนกินร้านอาหารตามสั่งที่ไทยราคาก็เหมือนกับที่ไทยอันนี้ก็คือประมาณ60 บาทจานนี้ก็คือประมาณ45 บาทอันนี้เป็นหอยเชลล์หอยเชลล์ย่างก็คือจะมีผักแล้วก็เหมือนมีซอสที่เขาทำมาจากถั่วหอมมากกลิ่นหอมมากเลยค่ะเดี๋ยวลองชิมจานนี้ราคา 50,000 ดองก็คือประมาณ45 บาทเท่านั้นมีประมาณมี12 ตัวค่ะคือดีคือรู้สึกว่าหอยมันสดมากมันมีความฉ่ำมีความสดมีความแบบหอมของเครื่องเคียงที่ใส่เข้าไปแต่คิดว่าถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกนิดนึงน่าจะอร่อยขึ้นกว่านี้แต่ขั้นก็อร่อยแล้วมาเดี๋ยวเราจะรีวิวไอศครีมที่เวียดนามนะคะถ้วยนี้ราคา 15,000 เวียดนามดองอร่อยไหมถ้าเทียบกับไอติมโมบ้านเราไอติมโมอร่อยกว่ามันหวานอ่ะแล้วมันก็ใส่กลิ่นมันก็คล้ายๆไอติมโมบ้านเราแต่ว่าไอติมโมมันอร่อยกว่าอันนี้มันหวานกว่ามันแบบมันครีมคือมันใส่ครีมเยอะมากเรากำลังจะกินอาหารเช้าของเรานะคะหน้าตาน่ากินมากๆเลยนะก็จะเป็นไข่ดาวแล้วก็มีขนมปังนะคะที่ภาษาเวียดนามเนี่ยเขาเรียกว่าแบงหมี่กินผัดพร้อมกันเป็นไข่ดาวอ่ะคิดว่าน่าจะ2 ฟองนะเพราะว่าแบบลูกใหญ่มากเลยค่ะถ้าไม่ใช่2 ฟองก็อาจจะฟองกินกันยังไงไม่มีฟ้าอร่อยแต่ว่ากรอบนอกนุ่มในแล้วก็มีความหวานหอมของขนมปังอร่อยคือหน้าตาธรรมดามากๆแต่รสชาติดี